สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัวนี้นะคะในมีเมนูแซ่บๆมาฝากอีกแล้วค่ะนั่นก็คือเมนูหอยแมลงภู่นึ่งมะนาวนะคะเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทำได้ง่ายมากๆเลยค่ะไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะเรามาเริ่มทำเมนูหอยแมลงภู่นึ่งมะนาวกันเลยค่ะเราจะเริ่มจากการทำน้ำยำนะคะที่จะเอาไปใส่นึ่งเป็นน้ำมะนาวค่ะน้ำปลานะคะน้ำตาลทรายพริกขี้หนูค่ะเสร็จแล้วก็เป็นกระเทียมนะคะที่เราหั่นสไลด์เอาไว้แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะคนจนน้ำตาลละลายเลยค่ะสำหรับรสชาติก็ปรับเปลี่ยนได้ตามชอบเลยนะคะพอน้ำตาลละลายดีแล้วค่ะเราก็จะเอามาราดบนหอยแมลงภู่นะคะที่เราวางเรียงไว้ในจานแล้วแล้วก็ราดลงไปเลยค่ะพอเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่งกันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูหอยแมลงภู่นึ่งมะนาวนะคะเป็นเมนูแซ่บๆอีกเมนูหนึ่งค่ะน่าจะถูกใจใครหลายๆคนค่ะสำหรับสูตรและวิธีการทำนะคะสามารถติดตามชมได้ทาง foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้นั่นไปก่อนสวัสดีค่ะ